สวัสดีค่ะอยู่กับแป้งและรายการ With Chit Chat ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์จุลินทรีย์เหมือนเดิมนะคะเราก็มาคุยวิทย์สบายๆสไตล์คนสายศิลป์ที่นี่เหมือนเดิมค่ะทีนี้เรามี Product อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีพี่ฉัตรฤดีนะคะสวัสดีค่ะดร.ฉัตรฤดีเดี๋ยวให้พี่ฉัตรแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบได้ค่ะชื่อฉัตรฤดีสุวรรณชาตินะคะเป็นนักวิจัยอาวุโสอยู่ที่ศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพค่ะมีหน้าที่ในการดูแลในส่วนที่เป็นศูนย์จุลินทรีย์ค่ะค่ะโอเคแล้วทีเนี้ยเรามี Product อยู่ข้างหน้าเนี่ยเยอะแยะเลยพี่ฉัตรเดี๋ยวแป้งจะเริ่มจากอันนี้ก่อนว่ามันคืออะไรยังไงเนี่ยเข้ามาแล้วก็แบบโอ้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรขวดสวยใช่ไหมขวดสวย อันนี้เป็นแอสตาเซนทินนะคะมันเป็นงานวิจัยของศูนย์จุลินทรีย์ที่เราเอายีสต์ที่อยู่ในศูนย์ของเราเนี่ยเอามาทำมันเป็นยีสต์ที่ผลิตสารที่เรียกว่าแอสตาเซนทินน่าจะเคยได้ยินนะคะเพราะว่ามันจะมีเป็นแบบขายในเชิงการค้าพอสมควรลักษณะเด่นของเขาก็คือว่าเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ถ้าถามว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างเนี่ยมันก็คือช่วยให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีฤทธิ์หรือสรรพคุณที่ดีกว่าที่เรียกว่าวิตามินซีกับวิตามินอีหลายพันเท่าทีเดียวค่ะเดี๋ยวก่อนแล้วยีสต์นี่มันหน้าตาแบบนี้เลยไหมคะพี่ฉัตรใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นยีสต์ที่เราเรียกว่าพัฟเฟียโรโดไซมาพัฟเฟียโรโดไซมาใช่ค่ะหน้าตามันเป็นยังไงพี่หน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้ค่ะอ๋อคล้ายๆอย่างนี้เลยใช่หน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้เป็นกลมๆเป็นกลมๆแล้วก็ตัวนี้ก็คือวิธีการแบ่งตัวของเขาจะมีลูกเล็กๆเวลาเขาสืบพันธุ์ก็จะเป็นลูกเล็กๆหลุดออกมาใช่ค่ะจากตัวแม่ใช่เขาก็จะน่ารักอะค่ะหน้าตาจะกลมๆน่ารักหน่อยแต่ของเราเนี่ยมันจะตัวออกยาวนิดนึงแล้วก็เวลาเราเลี้ยงเขาเนี่ยเราต้องเลี้ยงที่อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิไม่สูงมากเพราะฉะนั้นถ้าน้องแป้งดูดีๆน้องแป้งจะเห็นว่าเขาใส่เสื้อกันหนาวอยู่อ๋อเขาใส่เสื้อกันหนาวด้วยเป็นกลมๆห่อใช่เหมือนกับเป็นเสื้อถักไหมพรมอะค่ะก็จะเป็นรสนิยมสูงหน่อยใส่เสื้อไหมพรมใส่เสื้อไหมพรมห่อตัวอยู่ด้วยใช่เป็นยีสต์ที่ไฮโซใช่ค่ะแล้วก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ไฮโซใช่ค่ะแล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันคือแอสตาเซนทินเนี่ยมันจะเจอในสิ่งมีชีวิตหลายชนิดโดยเฉพาะสาหร่ายก็มีแต่ด้วยความที่ยีสต์เนี่ยมันโตเร็วกว่าเพราะสาหร่ายมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการเลี้ยงใช่ไหมคะตัวยีสต์เองเนี่ยเราใช้เวลาแค่ 3-5 วันเท่านั้นเองยิ่งเลี้ยงในถังหมักก็จะยิ่งเร็วขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวิธีในการเพาะเลี้ยงเราเนี่ยมันจะสั้นกว่าถ้าเราเลี้ยงในถังหมักนะถ้าเราเลี้ยงในถังหมักมันก็จะสั้นกว่าเดิมตัวเชื้อตัวนี้ขั้นตอนการผลิตกับขั้นตอนในการเพาะเลี้ยงมันเนี่ยเราไปจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วโอ้แล้วเราไปไม่ได้ยังไม่ได้จดที่จดสิทธิบัตรไปแล้วใช่ค่ะจดในด้านไหนคะจดในกรรมวิธีการเลี้ยงแล้วก็กรรมวิธีในการผลิตกรรมวิธีในการเลี้ยงแล้วก็กรรมวิธีในการผลิตใช่เพราะว่าโดยกฎหมายเนี่ยตัวจุลินทรีย์มันจดไม่ได้มันผิดกฎหมายเพราะว่าทุกคนจำเป็นจะต้องเอาจุลินทรีย์มาใช้ใช่ค่ะก็เลยจะจดในเรื่องของกระบวนการนั้นทำได้นะคะกระบวนการเลี้ยงใช่กับกระบวนการสกัดมันก็ต้องมีขั้นตอนการสกัดเพื่อที่จะเอาสารมันออกมาถูกต้องค่ะก็เหมือนอย่างน้องที่เห็นน่ะมันเป็นรูปกลมๆถูกไหมคะตัวสารอยู่ข้างในถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ได้สารมาเราก็ต้องทำให้มันแตกพอทำให้มันแตกเสร็จแล้วเราถึงจะมาสกัดเอาสารที่เราสนใจเอาออกมาใช้ค่ะแล้วก็จดในสิทธิบัตรในด้านนั้นใช่ค่ะเยี่ยมเลยพี่ค่ะแล้วอันนี้ก็คือเราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใช่ค่ะอันนี้ในนี้มีอะไรบ้างในนี้ก็มีแอสตาเซนทินอย่างเดียวล้วนๆเลยใช่ค่ะซึ่งดีกว่าวิตามินซีแล้วก็ดีกว่าวิตามินอีดีในด้านไหนพี่ค่ะมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมีสารต้านอนุมูลอิสระใช่อย่างคุณเดินไปข้างนอกเนี่ยคุณเจอ PM ใช่ไหมPM 2.5พอเจอ PM ปั๊บเนี่ยมันก็จะตุ้นให้ร่างกายสร้างสารต่างๆที่มันไม่ดีต่อสุขภาพถูกไหมคะพวกกินพวกเนี้ยเข้าไปเนี่ยอย่างวิตามินซีเองหรือวิตามินอีหรือแม้กระทั่งแอสตาเซนทินหรือลูทีอินหรืออะไรก็ตามที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยมันจะมีส่วนในช่วยการจับอนุมูลอิสระที่มันเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างเพราะฉะนั้นพอจับไว้มันก็ดักเอาไว้แล้วมันก็จะออกไปกับของเสียของร่างกายของเราเพราะฉะนั้นก็เป็นการลดปริมาณสารที่มันเป็นพิษกับร่างกายลงนะคะโหเยี่ยมเลยสุดยอดเลยค่ะอันนี้บ้างพี่ฉัตร
อันนี้ เป็น แล้วค่อยไปอันนั้น ค่ะ อันนี้เป็นเบต้ากูแคนจากยีสต์เหมือนกัน เบต้ากลูแคนจากยีสต์ตัวเดิมป่ะคะ ไม่ค่ะ ไม่คนละตัว ใช่ ตัวนี้อย่างที่บอกน้องแป้งไปก็คือตัวนี้เป็นพัฟเฟียโรโดไซมาใช่ไหม พั คะ ฟเฟียโรโดไซมา แต่ตัวเนี้ย อันนี้ ถ้าน้องแป้งรู้จักก็พวกที่ใช้ผลิตเบียร์ค่ะ เป็นยีสต์ที่ใช้หมักเบียร์ ใช่หมักเบียร์หรือหมักเหล้าหรือ มัน ข้าวหมาก ชื่ออะไร ชื่อยาวๆก็คือ Saccharomyces cerevisiae น้องแป้งพูดตามพี่นะ แป้งพูดตามพี่ชัดพูดอีกครั้งหนึ่ง ได้Saccharomyces cerevisiae Saccharomyces cerevisiae cerevisiae ถูกต้อง แป้งก็ไม่เข้าใจนะว่านักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเนี่ยเขาจำชื่อพวกนี้กันได้ยังไง โอ้ก็ไม่แปลกนะถ้าแป้งจำชื่อนามสกุลของเพื่อนๆของแป้งได้ เพราะฉะนั้นแป้งก็จะจำชื่อนามสกุลของเชื้อได้เช่นกัน เหมือนแบบพวกจุลินทรีย์เนี่ยก็เป็นเพื่อนพี่ชัด ใช่แล้วพูดอย่างนั้น เขาจะมีชื่อนามสกุลพี่ชัดก็ต้องจำมันให้ได้เพราะมันคือเพื่อนเรา แต่ถ้าเราจะใช้งานเขาเราก็จะต้องจำให้แม่นเลยนะใช่เดี๋ยวหยิบผิด ใช่ค่ะไอตัวนี้เนี่ยต่อตัวนี้ว่ามันผลิตสารที่เรียกว่าเบต้ากูแคน แป้งเปิดได้ไหม แป้งเปิดได้ค่ะมันเป็นครีมแป้งลองเทสตรงหลังมือก็ได้ลองดู ขอดมกัน มันก็จะออกจากมิ้นท์หืนๆยังไม่ค่อยหอมนะเพราะเราไม่ได้ใส่ ใช่ค่ะ สารน้ำหอมมันต้องมีฟอร์มูลเลชันในอนาคตถ้าเกิดว่าเราจะทำเพิ่มเติมเนาะมันก็จะเนียนคือคุณสมบัติของเบต้ากูแคนจริงๆเขาเอาไว้ทั้งกินทั้งทานะส่วนเรื่องของกินเนี่ยพี่เข้าใจว่าเขาเอาไว้สำหรับการต้านมะเร็งด้วยเหรอคะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเขาก็กินนะคะที่เป็นเบต้ากูแคนจากยีสต์แล้วก็ในส่วนนี้เราเอามาทำในส่วนของที่เป็นเวชสำอางก็คือเขาสามารถที่จะใช้เป็น sleeping mask ได้เพราะว่าเขาผลิตมันมีในลักษณะที่มี moisturizer สูงอะค่ะมันเป็นผงเหรอพี่อะมันเป็นผงแต่ว่าเราพัฒนา formulation ออกมาให้ได้ลักษณะเป็นครีมแล้วก็เป็นแมสใช่ค่ะเป็นแมสก็คือเหมือนกับแมสทั่วไปอะฉีกออกมาก็จะแปะหน้าโดยใช้แผ่นจากเซลลูโลสของทางจุลินทรีย์สูตรจุลินทรีย์ใช่ไม่ใช่แผ่นกระดาษธรรมดาโอเคเป็นแผ่นเซลลูโลสที่ทำมาจากจุลินทรีย์เหมือนกันและไอตัวนี้ก็ทำมาจากยีสต์มันก็เป็นจุลินทรีย์ป่ะเป็นค่ะโอเคนี่ก็เป็นประเภทหนึ่งของจุลินทรีย์ก็จะถ้าถามว่าจุลินทรีย์มันมีคุณสมบัติที่ดีไหมเนี่ยพี่ว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีเยอะมากนะแล้วก็แต่คนที่จะใช้งานเนี่ยอาจจะต้องแบบเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องแบบมาพูดคุยกันว่าอันไหนทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นทางออกให้กับในเรื่องของนโยบายของรัฐด้วยในปัจจุบันเนาะใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐเขาก็แบบอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับไบโอมากขึ้นใช่ค่ะก็เน้น BCG อะเนอะใช่ไทยก็ BCG จริงเราก็ BCG ไปด้วยเราก็ BCG ไปด้วยแต่อันนี้มันโอเคนะมันแบบรู้สึกว่าแบบชุ่มชื่นเลยแหละก็จะใช้ก่อนนอนนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้ได้ในลักษณะเข้มข้นมากเลยนะแป้งว่ามันเข้มข้นมากเลยมันเนียนใช่แล้วก็แบบว่าถ้าสมมติแบบลองคิดว่าแบบเรานอนห้องแอร์แล้วแบบแอร์เป่าหน้าเราอะหน้าเราจะแห้งกลางคืนนี่อันนี้ดีเลยค่ะก็ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวพี่ให้ไปด้วยแล้วกันเอาหมองหมดเลยโอเคค่ะงั้นวันนี้ก็เราขอไปช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ของศูนย์จุลินทรีย์ก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ชัดค่ะโอเคค่ะแต่ก่อนที่จะไปขอเบอร์ติดต่อสำหรับที่จะมาติดต่อด้านผลิตภัณฑ์นี้ก่อนดีกว่าค่ะโอเคค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์จุลินทรีย์อยู่ชั้น2นะคะอาคารวิจัยและพัฒนา1หมายเลขโทรศัพท์02-577-9034ค่ะโอเคแล้วก็แฟกก็02-577-9031ค่ะมีเบอร์แฟกด้วยมีแฟกยังมีแฟกอยู่ยังเป็นโบราณอยู่ค่ะอีเมลมีไหมอีเมลมีค่ะอยู่ที่mercen ค่ะ mircen@tistr.or.th โอเคค่ะมีไลน์มี Facebook ด้วยนะคะมีไลน์มี Facebook ด้วยนอกจากแล้วอาจจะให้เดี๋ยวจะขึ้นให้ค่ะชอบตรงมีแฟกโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้แป้งกับพี่ชัดขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ